ครับหลังเขาก่อนะครับก็แผ่นใหญ่พอสมควรนะครับเดี๋ยวดูแผ่นแรกก่อนนะครับนี่นะครับแผ่นแรกโอ้ยังไม่ปิดหน้านะครับยังไม่เต็มเลยนะครับมีอยู่หน่อยเดียวนะครับเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวดูแผ่นต่อไปเลยนะครับโอ้โหแผ่นนี้หนักนะครับเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันเลยนะครับหนักมากเลยนะครับแผ่นนี้โอ้โหเต็มเลยนะครับแผ่นนี้เต็มแผ่นเลยนะครับโอ้โหครับสุดยอดเลยนะครับแผ่นนี้ครึ่งกิโลได้นะครับ